ีครับสวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมกล้วยไม้เฉพาะถิ่นนะครับเป็นเอื้องเทียนพังงาครับเอื้องเทียนพังงานะครับก็ออกดอกให้ชมในช่วงเดือนนี้เลยครับเดือนพฤษภามิถุนานะครับเขาจะออกดอกประมาณนี้ทุกปีนะครับเป็นกล้วยไม้เฉพาะถิ่นที่พบเจอแค่จังหวัดพังงานะครับเอื้องเทียนชนิดนี้นะครับเป็นไม้ถิ่นเดียวครับเป็นกล้วยไม้ที่พบเจอได้ยากนะครับมีลักษณะดอกที่สวยงามมีเอกลักษณ์ตรงกลีบปากของดอกนะครับสังเกตกลีบปากของเขานะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยครับตรงลิ้นดอกตรงกลางนะครับจะตัดด้วยสีเหลืองสวยงามมากๆเลยครับเวลาเขาให้ดอกนะครับก็จะให้ช่อยาว10กว่าดอกแบบนี้เลยครับเวลาเขาให้ดอกจะให้พร้อมๆกันเต็มกอเลยครับตอนนี้กำลังบานอยู่3ช่อนะครับมีช่อที่กำลังตูมและกำลังจะบานอีกหลายช่อนะครับเขาจะแทงช่อดอกมาจากโคนของลำต้นนะครับมีกำลังทยอยแทงช่อมาอีกหลายช่อเลยครับเวลาเขาให้ดอกพร้อมกันทั้งกอแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยครับเป็นเอื้องเทียนที่หายากและให้ดอกสวยงามครับเขาให้ดอกได้ทุกๆปีนะครับเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับไม่ต้องการอากาศหนาวครับแค่ฉีดปุ๋ยบำรุงเขาเดือนละ 1-2 ครั้งเขาก็เจริญเติบโตดีพร้อมให้ดอกให้ชมได้ทุกๆปีเลยครับเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเอื้องเทียนพังงานะครับคือกลิ่นของเขานะครับกลิ่นของเขาจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับผมคิดว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหอมนะครับเป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครเลยครับหากมีสะสมหรือปลูกเลี้ยงนะครับจะรู้กันดีครับว่ากลิ่นของเขาจะมีกลิ่นที่แรงมากๆนะครับส่วนตัวผมก็ชอบทั้งกลิ่นและดอกของเขาเลยนะครับสวยงามน่าสะสมนะครับสำหรับผู้ที่สะสมตระกูลเอื้องเทียนนะครับไม่ควรพลาดที่จะสะสมไม้เฉพาะถิ่นหายากตัวนี้นะครับพบเจอได้แค่จังหวัดพังงาเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจจะปลูกเลี้ยงเอื้องเทียนพังงานะครับผมมีมาแบ่งขาย3ชุดนะครับชุดละ250บาทนะครับชุดหนึ่งประมาณ 2-3 กอย่อมๆแบบนี้นะครับไม้เป็นไม้กอทั้งหมดเลยครับไม้รากจะเยอะกำลังแตกหน่อแบบนี้นะครับไม้เพิ่งลงมาจากภูเขาสดๆเลยนะครับชุดละ250บาทนะครับเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมได้มาชุดเดียวนะครับได้มาน้อยนะครับมาแบ่งขายได้แค่นี้นะครับเก็บไว้สะสมชมดอกสวยๆมีกลิ่นหอมของเขาแบบนี้เลยนะครับไม้จากป่าแท้ๆค่อนข้างหายากนะครับนานๆจะมีไม้เข้ามาครับไม้สดๆเลยครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมหามาสะสมกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ